5, 4, 3, 2, 1.แต่ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับคุณปูจะมาชมความสามารถพิเศษอะไรครับ1 2จับพร้อมและประจำที่จะดึงแบบไหนได้ดึงอย่างไรจับตาดูดีใหญ่ตาสายตารอบนี้ให้คุณปูเอาเลยไว้แล้วครับโอ้โหนักเรียนนอกครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะวันนี้ด็อกเตอร์ลาเต้ขอบตาดำนะครับด็อกเตอร์เรียนหนักทำข้อสอบโอ้โหพักผ่อนเยอะๆนะจะมาชมความสามารถพิเศษเอาอะไรครับบอยคำศัพท์ภาษาอังกฤษ English vocabulary จบนอกมาคุณเคยกันคณะภาษาประจำที่ครับเอาเลยครับผู้ชมครับรอบนี้ขอผู้ร่วมสนุกสัก1 ท่าน I want one with you have a quad person ได้ไปแล้วครับบนเวทีของเรานั้นมีภาพอยู่ทั้งหมดจำนวน10 แผ่นภาพด้วยกันแต่ว่าเราต้องการแค่2 ภาพ so we have a more 10 picture but I just want 2 picture select ถึงได้ครับภาพแรกได้มาแล้วครับส่วนภาพที่2ชุบขอบคุณมากครับหนุ่มน้อยเชิญทางด้านล่างครับภาพแรกคืออะไรคุณออดี้ชุบภาพแรกเป็นแกะครับคุณผู้ชมภาพแรกเป็นแกะภาพที่2คือนกครับเห็นชัดใช่ไหมครับคุณผู้ชม you can see question 1 sheep and question number 2 bird เอาดีกว่าครับเรามาดู2คนลาเต้จะหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษถูกต้องครบทั้ง2 ภาพหรือไม่เอาเลยครับเตรียมตัวกับคุณลาเต้สมาธิดีๆรอบนี้ลาเต้ make your mind alright prepare yourself and let's go here we go love it looking and feeling what is this animal name สัตว์โดยภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรลาเต้เฉลยได้ไหมเอาครับลาเต้ prepare yourself let's go เราจะวิเคราะห์Alright, looking question number 2. Looking your question right now. Okay, looking at thinking. What is this animal? Name it. Alright, here we go. Please, love it. Alright, which one? Yes, no. Right now, come on, get right now. It's that. Practice our nose today. Oh, sheep.ยองใหญ่น่ารักใช่ไหมครับชื่อโซดาครับอันนี้ชื่อ285ครับหล่อเลย What will Soda show today show the sing and walk show แล้วจะเดินแบบไหน How to sing and walk everybody ไม่ธรรมดา special alright ประจำที่จะได้ชมสาวร้องหรือไม่รอบนี้โซดาจะพร้อมแล้ว Here we go